ทำหัวเชื้อฮอร์โมนไว้เติมน้ำข้ามวันมันก็เป็นฮอร์โมนแล้วเกิดจุลินทรีย์หมักไปในตัวหรือจะไม่ต้องรอก็ได้นะผสมน้ำแล้วต้นไม้ฉีดพ่นใบได้เลยน้ำสะอาดสักครึ่งหนึ่งเช้านี้จะให้น้ำซาวข้าวสดสดกระมังใหญ่แล้วก็อันนี้น้ำคูนสายอันนี้ฮอร์โมนนมเปรี้ยวผสมนมสดส่วนอันนี้น้ำเครื่องดื่มบำรุงกำลังใส่เข้าไปเลยผสมเลยมีอะไรที่เป็นสารอาหารที่เป็นประโยชน์เราก็ผสมไปแล้วก็ไปผสมน้ำสะอาดอีกทีนึงนะคะเพื่อให้เป็นสูตรเจือจางเหมาะกับพืชใส่น้ำปูนใสลงไปผสมน้ำปูนใสน้ำปูนใสก็เหมือนน้ำด่างน้ำด่างจากขี้เถ้าก็เหมือนกันมีฤทธิ์เป็นด่างนี้ฮอร์โมนนมจุลินทรีย์จากนมเปิดฝาก่อนเป็นจุลินทรีย์จากนมเราผสมไว้นมเปรี้ยวกับนมสดผสมไปเลยโอเคได้สารอาหารพร้อมดื่มแล้วนะคะหยอดให้น้องเลยต้นละหน่อยละหน่อยอ้าวต้นไม้แย่ๆก่อนวันนี้ฉีดให้น้ำสารอาหารจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยวค่ะจุลีจ้ะจุลินทรีย์จากนมเปรี้ยวเครื่องดื่มน้ำผสมเจือจางนะคะเราก็ใช้ปูนกินมากป้ายนะคะป้ายก้านที่เราตัดเนี่ยป้ายให้เขาเลยกันเชื้อราให้เขาเลยเดี๋ยวตอนเช้าให้น้ำสารอาหารฉีดพ่นใบจะผสมสารอาหารไว้แล้วเติมนม
เติมนมให้อีกนิดหน่อยอันนี้เป็นนมเปรี้ยวผสมน้ำทำหัวเชื้อไว้ผสมใช้ไปหลายขวดแล้วเติมน้ำสะอาดไปด้วยวันนี้เป็นน้ำสาวข้าวน้ำสาวข้าวนมแล้วก็เครื่องดื่มในนี้จะมีน้ำสาวข้าวนมเปรี้ยวน้ำส้มวันนี้เสริมเครื่องดื่มกับนมใส่ลงไปแล้วหน่อยนึงทำเป็นหัวเชื้อไปผสมกับน้ำปูนใสแล้วก็น้ำสะอาดฉีดพ่นราดรดต้นไม้ในหน้าแล้งที่ไม่มีฝนอย่าลืมจานรองให้ต้นไม้ด้วยนะคะเพราะว่าอากาศจะแห้งแล้งขึ้นแล้วก็หาอะไรปิดคลุมดินให้เขาด้วยจะได้ไม่สูญเสียน้ำไปมากเร็วผิดปกติค่ะไม่งั้นเขาจะทิ้งใบแน่สมควรไม่ต้องมากเรื่องเราทำเพื่อเอาไว้เป็นหัวเชื้อนะคะผสมน้ำสะอาดหรือน้ำปูนใสลงไปด้วยบำรุงต้นไม้กันในหน้าแรงนะคะอย่าลืมขุยมะพร้าวเปลือกมะพร้าวสับเศษใบไม้แห้งคลุมหน้าดินปิดกระถางไว้ให้เขาด้วยนะคะจะได้ไม่สูญเสียความชุ่มชื้นค่ะอันนี้เป็นน้ำสะอาดอันนี้เป็นน้ำปูนใสผสมไว้หลายขวดไปเลยยางแล้วส่วนกับน้ำอันนี้เป็นสารอาหารที่เราผสมเองใส่น้ำซาวข้าวน้ำนมเปรี้ยวน้ำนมสดน้ำส้มจะได้ทั้งจุลินทรีย์จะได้ทั้งสารอาหารเครื่องดื่มครบมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องเป๊ะตายตัวไม่มีอะไรผิดถูกค่ะนอกจากเราหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ต้นไม้วันนี้ผสมน้ำจุลินทรีย์เอาไว้ให้เจือจางเอาไว้ลดต้นไม้เอาไว้หยอดอ่างบัวด้วยละลายไว้มีทั้งสูตรน้ำซาวข้าวแล้วก็อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะออกสีแดงละลายแล้วก็จะออกเป็นสีชมพูอ่อนน้ำซาวข้าวก็จะออกขาวๆเหลืองๆฝากไว้ในร่มน้ำซาวข้าวพวกนี้ผสมแล้วช่องปฐุมวนาถ่ายทำเกี่ยวกับช่องบัวการปลูกบัวทำได้สวยสดงดงามมากน้องได้แนะนำไว้เรื่องการใส่ปุ๋ยบัวการบำรุงบัวให้สวยงามเวลาก้านมันเล็กลงใบมันเล็กลงขนาดดอกก็จะเล็กลงก็ให้ทำปุ๋ยบัวง่ายๆใส่ลงไปจะเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยปั้นก้อนหรือปุ๋ยที่เราซื้อเป็นเม็ดมาก็ได้แต่ว่าปุ๋ยสูตรเสมอที่เรามีสูตร15หรือ16เอามาห่อแล้วเอาไปใส่ในก้นอ่างบัวก็ได้แบบนี้เลยใช้ผ้าขาวบาง
หรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะเศษผ้าห่อ